นอนรออาหารอยู่นี่ปกติคุณลุงสโบล่าจะเอาอาหารไปให้ไว้ตรงนู้นแล้วก็พ่อกับแม่ด้วยข้าวไปให้อ้าวดูพ่อเดินไปแล้วมาลูกมากินข้าวแล้วลูกมาแบ่งกันแบ่งกันหมาจรจัดมาทุกวัน แบ่งกันให้น้องด้วยหนูกินอิ่มแล้วสิก็เอาอาหารไปให้หมาจรจัดนะพ่อดูพี่ทิ้งทิ้งพี่ทิ้งทิ้งดีมากพี่ทิ้งทิ้งดีพี่ทิ้งทิ้งอย่าไปเห่านะลูกนะนี่ตามกันนะอ้าวนั่นพูดถึงคุณลุงก็มาแล้ว ดูเขานอนรอบางวันก็มีแมวมานะตรงนู้นน่ะบางวันก็มีแมวมานู่นคุณลุงพ่อเดินไปช่วยอีกช่วยกัน
นี้ก็ขอจบคลิปนี้ ด้วยตะวันตอน20:00 นะคะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ทิงทิงแล้วก็ให้พี่น้ำโชคด้วยนะคะ